คุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียนั้นเนี่ยมีการประกาศว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณผู้ชมจากทางด้านเซอร์เกย์ซอยกูเป็นทางด้านอันเดรเบลูซอฟรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมารับตำแหน่งแทนนะครับซึ่งเซอร์เกย์ซอยกูนั้นเนี่ยเป็นคนสนิทของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยรับตำแหน่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาตั้งแต่ปี 2555 ความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการลดตำแหน่งของเซอร์เกย์ซอยกูแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าปูตินนั้นเนี่ยขยับเนี่ยนะครับให้เซอร์เกย์ซอยกูขึ้นไปรับตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมีอำนาจหน้าที่เนี่ยครับมากกว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคือดูแลงานความมั่นคงทั้งหมดของประเทศนะครับแทนที่ทางด้านนิโคลายปาตูเชฟซึ่งปัจจุบันนิโคลายปาตูเชฟเนี่ยคืออายุ72 ปีแล้วแต่เซอร์เกย์ซอยกูเนี่ยอายุ68 ปีก็เลยจะขึ้นไปนั่งแทนเซอร์เกย์ซอยกูนั้นเนี่ยมีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินถึงขั้นที่ผู้นำรัสเซียเนี่ยเรียกว่าพาไปเที่ยวตกปลาไปพักผ่อนแถวบ้านเกิดเนี่ยอยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยเซอร์เกย์ซอยกูเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นเพียงวิศวกรนะครับไม่เคยมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการทหารเลยแม้คนสนิทของปูตินหลายคนนั้นเนี่ยแสดงความไม่พอใจแต่เซอร์เกย์ซอยกูนั้นถูกข้อกล่าวหาในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังสงครามกับทางด้านยูเครนก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เยฟกินีปริโกซินซึ่งเป็นประธานกลุ่มของวากเนอร์นั้นก็ก่อเหตุลุกฮือขึ้นมาบอกว่าเซอร์เกย์ซอยกูนั้นไร้ความสามารถแล้วก็จะมีการก่อกบฏล้มเซอร์เกย์ซอยกูแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยไม่เป็นผลนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นให้อังเดรเบลูซอฟเนี่ยนะครับขึ้นมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์มีประสบการณ์ทางการทหารเพียงเล็กน้อยซึ่งเรื่องนี้แสดงให้ปูตินนั้นเนี่ยเห็นว่ามีการจัดภาคเศรษฐกิจและการสงครามของประเทศเนี่ยให้อยู่ในเดียวกันนะครับดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียระบุบอกว่าการแต่งตั้งพลเรือนรับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งนี้ต้องมีแนวคิดใหม่ๆทางด้านเปสคอฟบอกว่ารัสเซียนั้นกำลังเหมือนสหภาพโซเวียตในช่วงกลางทศวรรษที่ 1980 คืออัตราส่วนของ GDP เป็นการใช้จ่ายทางทหารผลก็คือว่ามีความจำเป็นต้องทำให้แน่ใจว่าการใช้จ่ายทางทหารนั้นเนี่ยสามารถผสมผสานเข้าสู่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้ดียิ่งขึ้นในขณะที่สตีฟโรเซนเบิร์กนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นบรรณาธิการของสำนักข่าว BBC รัสเซียก็บอกว่าการเปลี่ยนตัวจากเซอร์เกย์ซอยกูเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจเนื่องจากว่าตำแหน่งของเขานั้นกำลังอ่อนแอลงและมีการพูดถึงการถอดเขาออกจากตำแหน่งมาสักพักหนึ่งแล้วขณะเดียวกันนั้นการให้นักเศรษฐศาสตร์มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็สะท้อนให้เห็นว่ารัสเซียนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงให้ความสำคัญไปยังด้านอื่นๆเศรษฐกิจของรัสเซียตอนนี้อยู่ที่การทำสงครามดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่กระทรวงกลาโหมนั้นต้องมีเงินเพียงพอสำหรับเป็นทุนในการทำสงครามครับนอกจากนี้นะคะจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาระบุว่าสิ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนมีการคาดการณ์ว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นน่าจะใช้วิธีการบุกแล้วก็รวมไปถึงจู่โจมครั้งใหญ่โดยเฉพาะที่เมืองคาร์คิฟของยูเครนนะคะจอห์นเคอร์บี้เนี่ยมองว่าณวันนี้เองสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความกังวลว่ารัสเซียนั้นอาจจะกำลังเตรียมการจู่โจมครั้งใหญ่ใส่เมืองที่มีประชากรมากที่สุดก็คือเมืองคาร์คิฟและก็มองว่าน่าจะเป็นความเป็นไปได้ที่รัสเซียนั้นกำลังเตรียมพร้อมด้วยกำลังพลของตนเองถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองกำลังยูเครนเนี่ยใช้เมืองคาร์คิฟนะคะเป็นฐานปล่อยสำหรับเปิดฉากโจมตีทั้งโดรนปืนใหญ่แล้วก็ขีปนาวุธถล่มไปที่แคว้นต่างๆตามแนวชายแดนของรัสเซียหลักๆก็คือในแคว้นเบลกอรอดซึ่งตรงนั้นน่ะใช้เป็นฐานในการพยายามที่จะฝ่าเข้าไปในแนวชายแดนหลายต่อหลายครั้งแต่ว่ากองกำลังของยูเครนไม่ประสบความสำเร็จในการบุกเข้าไปซึ่งทางการของสหรัฐอเมริกาก็มองว่ารัสเซียนั้นน่าจะเตรียมตัวในการจู่โจมเมืองนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคุณผู้ชมครับเมื่อสถานการณ์ของกองทัพรัสเซียนั้นเปิดฉากสู้รบที่ชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนข้ามชายแดนในแคว้นคาร์คิฟตั้งแต่เมื่อวันที่10 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เป็นการเปิดแนวรบใหม่จากที่แนวรบนี้เนี่ยนิ่งมาร่วม2 ปีนะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียบอกว่าทหารรัสเซียนั้นรุกเข้าไปแนวป้องกันของยูเครนมากขึ้นและยึดหมู่บ้านชายแดนคาร์คิฟเนี่ยคุณผู้ชมครับ2 วัน11กับ12นะครับพฤษภาคมได้ทั้งหมด9 หมู่บ้านนะครับในวันที่12นั้นยึดได้4 หมู่บ้านในวันที่11นั้นยึดได้5 หมู่บ้านยูเครนเนี่ยไม่ยืนยันความก้าวหน้าของรัสเซียแต่ทางด้านอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารยูเครนยอมรับว่าสถานการณ์ในคาร์คิฟตอนนี้เนี่ยเสื่อมทรามลงอย่างมีนัยสำคัญและมีความซับซ้อนแต่ก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรักษาแนวป้องกันและจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรู
ด้านโอเลซิเนบูฮอปผู้ว่าการแคว้นคาคีฟเนี่ยบอกว่าทุกพื้นที่ชายแดนทางตอนเหนือตอนนี้ถูกรัสเซียโจมตีทั้งวันทั้งคืนเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากจำนวนชุมชนที่พบการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ารัสเซียเนี่ยยึดหมู่บ้านขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนับจากรัสเซียรุกข้ามชายแดนตั้งแต่เมื่อวันที่10 พฤษภาคมมีชาวบ้านอพยพออกจากชายแดนแคว้นคาคีฟแล้วอย่างน้อย 4,500 คนขณะที่เมืองชายแดนอย่างวอบชานซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนรัสเซีย5 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทำงานแบบไม่หยุดพักอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุประเมินว่ามีผู้อพยพแล้วเนี่ยมากกว่า 1,500 คนและยังคงเหลืออีกราวๆ500 คนวโลดิเมียร์ทิโมสโกผู้บัญชาการตำรวจแคว้นคาคีฟบอกว่าวอบชานนั้นเนี่ยกำลังถูกโจมตีจาก3 ทิศทางและมีทหารรัสเซียนั้นเนี่ยตั้งแนวอยู่ชานเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ขออภัยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนกี้ออกแถลงข่าวเมื่อคืนวานครับว่าการสู้รบเนี่ยดุเดือดหลายพื้นที่แถบชายแดนหมู่บ้านชายแดนหลายแห่งจากเป็นโซนสีเทาตอนนี้กลายเป็นโซนสู้รบแล้วนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์รอบเมืองวอบชานตอนนี้เนี่ยสถานการณ์นั้นหนักหน่วงเซเลนกี้บอกว่าแนวคิดโจมตีคาคีฟเนี่ยเพื่อทำให้ทหารยูเครนนั้นเนี่ยครับตอนนี้เสียขวัญและกำลังใจและเรียกว่าขีดความสามารถในการป้องกันตนเองนั้นก็จะลดลงไปมีการรายงานครับว่าการรุกคืบนี้อาจเป็นเพราะรัสเซียนั้นต้องการสร้างเขตกันชนเป็นระยะทาง10 กิโลเมตรเพื่อป้องกันภูมิภาคเบลโกรอดที่ตกเป็นเป้าการโจมตีข้ามชายแดนจากยูเครนเนี่ยบ่อยครั้งผู้สื่อข่าวมีการรายงานนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย8 คนและบาดเจ็บ15 คนจากอพาร์ตเมนต์10 ชั้นในเบลโกรอดพังลงมาจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของยูเครนซึ่งตอนนี้ต้องเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตด้วยและมีการอพยพผู้คนออกจากอพาร์ตเมนต์ใกล้เคียงเพราะเกรงว่ามันจะเกิดการถล่มลงมาอีกครั้งหนึ่งยูเครนก็รัสเซียเนี่ยเคยประกาศนะครับว่าจะไม่พุ่งเป้าเล่นงานพลเรือนแต่นับตั้งแต่รัสเซียนั้นเนี่ยเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 มีพลเรือนบาดเจ็บล้มตายเนี่ยทั้ง2 ฝ่ายแต่ยูเครนนั้นยังไม่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์อพาร์ตเมนต์พังถล่มในเบลโกรอดซึ่งอยู่ตรงข้ามกับคาคีฟนะครับคือยูเครนนั้นไม่เคยออกมายอมรับเวลาตัวเองนั้นเนี่ยเข้าไปโจมตีพื้นที่ของรัสเซียเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับพูดถึงเรื่องของยูเครนนะคะเรื่องของตัวเลขแม้ว่ากระทั่งเรื่องของการเกณฑ์ทหารเองเนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปจะเห็นว่าผู้นำของยูเครนเนี่ยพยายามจะมีการสั่งแก้เรื่องของกฎหมายการเกณฑ์ทหารเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการรายงานว่าทหารยูเครนเนี่ยเสียชีวิตไปเกือบ 500,000 นายในสนามรบแม้ว่าจะไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศของยูเครนก่อนหน้านี้ก็มีคำสั่งให้ระงับการออกวีซ่าให้กับชาวยูเครนนะคะที่อยู่ในวัยเกณฑ์ทหารเพื่อป้องกันการหนีทหารแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ฉบับใหม่นี้เกิดขึ้นทำให้ชาวยูเครนจำนวนมากเนี่ยพยายามหลบหนีออกจากประเทศเจ้าหน้าที่ตรวจคนมันเข้าเมืองรายงานว่าชาวยูเครนพยายามหลบหนีออกจากประเทศราวๆ120 ถึง 150 คนต่อวันล่าสุดนี้ค่ะดมิทรีลาซุคินโฆษกกระทรวงกลาโหมยูเครนให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วบอกเลยว่านับตั้งแต่ต่อไปนี้ชาวยูเครนทุกคนจะต้องร่วมเสียสละเพื่อประเทศชาติโดยเฉพาะชายวัยเกณฑ์ทหารทุกคนเนี่ยต้องเข้าสู่สงครามเพื่อช่วยทหารแนวหน้าสู้รบกับกองกำลังของรัสเซียแล้วก็กฎเกณฑ์หรือว่ากฎหมายฉบับใหม่ของยูเครนนั้นจะเริ่มมีผลบังคับใช้คือ18 พฤษภาคมนี้ค่ะครับในขณะที่ทางด้านฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศลิทัวเนียอย่างทางด้านกราบิลิอุสอันเบอร์สกิสนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าวันนี้องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ซึ่งลิทัวเนียเนี่ยก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วยเนี่ยควรร่วมกันจัดตั้งกรอบความร่วมมือย่อยในการส่งที่ปรึกษาทางทหารเพื่อให้การสนับสนุนแก่ยูเครนโดยมีเงื่อนไขว่าประเทศที่เข้าร่วมต้องพร้อมส่งทหารเข้าไปในยูเครนและจัดการเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนอีกด้วยแต่ว่าเรื่องนี้นะครับล่าสุดนั้นเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ยังคงยืนกรานนะครับว่าทางด้านนาโต้นั้นไม่มีนโยบายส่งทหารเข้าไปสู่สมรภูมิรบยูเครนแม้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสจะกล่าวเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องว่ารัฐบาลฝรั่งเศสนั้นยังไม่ล้มเลิกแนวคิดที่จะส่งทหารเข้าไปในยูเครนขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเคยกล่าวว่าประชาคมทั้งหมดเนี่ยกำลังร่วมมือกันช่วยเหลือศัตรูของรัสเซียและฝันถึงการทำลายล้างรัสเซียทางด้านมาเรียสคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็บอกว่าหากฝรั่งเศสส่งทหารเข้าไปในยูเครนเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจะกลายเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรมของรัสเซียทันทีและหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ